ไม้สวยๆมาฝากอีกแล้วครับผมไม้สวยไม้สวยๆแบบนี้ก็ต้องคู่กับแบบนี้ครับผมไซโลหวานเจี๊ยบครับผมลงคอไปเลยฝากผลงานด้วยครับ